มีการซ้อมเฮือสวงเพิ่นสิไปแข่งไสบ่ล่ะเฮือสวงมีจักคนเดี๋ยวนับเบิ่งก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16คนเป็นเรือสวง16คนพี่น้องอันนี้ก็เพิ่งเข้าพรรษาเป็นเริ่มซ้อมเฮือสวงไว้แล้วเป็นเรือ16คน